วันนี้เปิดประเทศแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราออกไปเที่ยวกันดีกว่าไปข้าวสารกันดีกว่าเดี๋ยวเราพาไปเที่ยวข้าวสารค่ะตอนนี้เราถึงข้าวสารแล้วนะคะเย่แต่ว่าตอนนี้เมารถมากรถติดมากตอนนี้เรามาเจอคนอีกคนหนึ่งที่เรานัดไว้แต่เจ้าแม่ข้าวสารครับมันจะเป็นที่อะไรก็มาสำรวจตลาดครับหลังจากที่ประยุทธ์เปิดประเทศแล้วมาถึงฝนตกอีดอกหลบฝนก่อนนะคะตอนนี้ถนนข้าวสารเงียบมากอย่างเงียบอ่ะนี่เปิดประเทศแล้วจริงเหรอแมคโดนัลด์ยังไม่เปิดใช่ไหมน่าจะเจ๊งไปเลยแต่อันนี้เป็นร้านเกาหลีใช่เจ๊งเลยเหรออ๋อนี่เป็นร้านเกาหลีอาหารเกาหลีเหรอใช่เป็นอาหารเกาหลีเลยแล้วก็ขายเหล้าปะขายแล้วก็มันก็จะเป็นจัดเป็นโซนแบบประมาณว่าแบบที่เกาหลีเลยอ่ะอ๋อที่กำลังดังประมาณนั้นแล้วกินข้าวกันก่อนนะคะว้าวก็นั่งอยู่ข้าวสารนะคะเดินกันไปประมาณ 2-3 รอบแล้วเราก็ยังไม่รู้ว่าจะไปร้านไหนกันดีแต่ว่าพอเสร็จแล้วมันชวนมาเสร็จมึงบอกว่าไปกินเบียร์ที่ไหนนะหน้าเซเว่นมันชวนไปกินหน้าเซเว่นก็ชวนมาดูวอล์กเนอะชวนมาเดินก็เดินสรุปแล้วมันชวนไปกินเบียร์หน้าเซเว่นนะคะอีดอกทำไมมึงไม่มีแฟนสักทีก็จริงๆก็อยากจะโฟกัสเรื่องงานก่อนนะคะ
เพราะว่าเท่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์พอเรารู้จักเป็นคนที่ผู้คนในสาธารณะนั้นดังนะคะเขาก็จะไม่มีความเป็นส่วนตัวเลยเวลาเราไปไหนเขาจะมีคนตามถ่ายรูปปาปารัสซี่เดินตามถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้เขารู้สึกอึดอัดแล้วว่าอาจจะเป็นเรื่องของอนาคตมากกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ กี่คดีแล้วคะ ทั้งหมดตอนนี้8แล้วค่ะ ไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมคะ Privacy งั้นเดี๋ยวจะขอตัวทำงานก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคือเป็นคำถามที่แบบหลายสำนักเขาถามมาแล้วอะค่ะไม่อยากจะตอบซ้ำกันค่ะ อีดอก ฮะ วันนี้ข้าวสารเป็นไงบ้างคุณว่า ก็ถ้าพูดตามตรงก็คึกคัก ไม่ต้องมาเป็นเสียงนี่หรอก คึกคักคึกคัก คึกคักเหรอเนี่ย ก็คึกคักกว่าวันที่ไม่ คึกคักเหรอวะ ก็คึกคักทุกร้านเปิดเพลงเสียงดัง เสียงดังมากแล้วมันชนมาเที่ยวข้าวสารนะคะมันบอกว่าชอบเสียงดังคนมันนั่งร้านแล้วมันบอกว่ามันชอบเสียงดังเนี่ย คือโดยบรรทัดฐานแล้วไม่ชอบเสียงดังเลยค่ะแบบอยู่แต่วัดแต่วาไม่เที่ยว เข้าฟังธรรมะนั่งสมาธิไม่ได้ไปไหนเลยร้านนี้งานดีอ่ะ เมื่อกี้เจอผู้ชายคนนึงทำไมเขาใช้แคมดีจังนะเล่าให้ฟังก่อนว่าเมื่อกี้เขาทำอะไรก่อน เขาเป็นเพื่อนในพื้นที่สาธารณะเนี่ยค่ะหรือที่เรียกว่าคนเล่ร่อน อ๋อ แล้วทีนี้ ทำงานอะไรนะ เขาก็มาตอน ไม่ตัวมึงอะทำงานอะไร เป็นอาสาสมัครมูลที่อิสระชน ดูแลคนเล่ร่อนคนไร้ที่พึ่ง หลักๆ ก็ ก็คนหลักๆในพื้นที่ลาดดำเนินนี่แหละ แล้วทีนี้คือเราก็จะได้มักการปฏิบัติดีจากพวกเขาตลอดเวลาอยู่แล้วเวลาเขาเห็นเราอะไรเงี้ย เมื่อกี้ดีใจเนอะเห็นเขามีงานทำเนอะ ใช่ ก็คือจริง ๆ แล้วคนเล่ร่อนน่ะไม่ใช่ขี้เกียจ คือเอาจริงนะถามว่าขี้เกียจทุกคนมันขี้เกียจหมดแหละ แต่ทีเนี้ยคือคนเล่ร่อนเขาก็ไม่ได้มานั่งรอของกินอย่างเดียวไง คือเขาก็ต้องทำมาหากินด้วยใน7 วันอย่างเงี้ย มีคนบริจาคข้าววัน2 วัน แล้วที่เหลืออีกหลายวันเขาจะกินอะไรเขาก็ต้องทำงานเห็นไหมเมื่อกี้ก็มีอีกชุดหนึ่งที่มารอเก็บขวดเนอะ อ๋อ ใช่ อีกชุดหนึงก็มารอเก็บขวดอะไรอย่างเงี้ย ก็ เราไม่ถ่ายเขาเนาะเราให้ความเป็นส่วนตัว ใช่ก็จริงๆคือมันเป็นตั้งแต่ตอนช่วงโควิดมาแล้วผับบาร์ปิดอ่ะผลกระทบมันต่อเนื่องเป็นลูกโซ่ไปหมด นอกจากจะพวกกลุ่มนักดนตรีพวกนักร้องตามผับตามบาร์เนอะพนักงานแรงงานข้ามชาติต่างๆนานาเนี่ยได้รับผลกระทบหมดจนกระทั่งกลุ่มคนเล่ร่อนเองก็ตามที่คือเขาจะคอยมาเก็บขวดเก็บของขายตามร้านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้รับผลกระทบกันไปหมด แล้วโอ้โหแบบภาษาถ้าเทียบกับเมื่อก่อนนี่แย่มากเลยนะ แย่มาก จอน จันทำอะไรอ่ะชนกันแล้วฝรั่งมาก่อนดีเหรอ ก็คนสวยอะค่ะ ปกติก็จะมีการทักทายโดยปกติอยู่แล้ว เวลาเราอยู่เราก็จะโดดเด่นที่สุดในพื้นที่เป็นเรื่องธรรมดาค่ะคนอื่นๆอย่างพวกเธออย่างพึ่งอย่างผมไม่เคยเจออะไรอย่างนี้เนาะ ก่อนเพลงลิขสิทธิ์ จะแอบถ่าย ฮะ ผู้กำกับนี่มัน พุ่งกลับเลยเหรอ ใช่นี่แหละที่ออกหมายจับตัวเอาหมายเรียกไม่ใช่หมายจับสวัสดีครับคุณผู้กำกับให้หนูมาเที่ยวกัน ค่ะ มาเที่ยวยินดี ใช่ ค่ะ มาเที่ยวค่ะ ไม่ยินดีเดี๋ยววันไหนมันกำลังมาครับเดี๋ยวเวลาเที่ยวกันเดี๋ยวให้ มาเที่ยวได้แล้วถ้าสมมติหนูมาจัดกอล์ฟได้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ตำรวจมา ตำรวจมาทำอะไร มาทำไมก่อน คือบ้านเราอ่ะ คือประเทศไทยอ่ะ แม่งกินเหล้าได้แค่3 ทุ่มถูกไหม ใช่ ตำรวจเต็มเลยตำรวจเต็มเลยนี่ตำรวจเต็มเลย
มื่อกี้ใครมาทักคะคุณนาธา ผู้กำกับสอนอสำนักสำนอชนะสงครามอะค่ะ เขาเป็นกันเองมาก ได้หมายมันได้หมายสอนอเดียว3 คดีเลย จะทักแบบเป็นกันเองด้วยนะ แล้วเมื่อกี้ มาทำอะไร มาทำอะไร แล้วเมื่อกี้ผู้กำกับมาทักว่า อ้าว มาทำอะไร อ้าวไอ้เหี้ย เที่ยวเป็นไหมก็กินเหล้าเป็นไหม เที่ยว แล้วก็เที่ยวเป็นนะ เราไม่ได้ไป เราไม่ได้ไปม็อบเป็นอย่างเดียว ใช่ นะ เราเที่ยวเป็นนะ หันหลังกลับไป เย่เย่มาแล้ว ผู้กำกับที่คนนี้ มุกทำไรอ่ะ ตอนนี้เราออกมาที่ไหนกันแล้ว ข้าวสารอ่ะนี่อยู่ที่ถนนตานีนะคะ แถวบางลำพู แล้วทำไมเราถึงต้องออกมา เพราะว่าตำรวจมา แล้วก็บอกว่าไม่ให้แบบว่านั่งกินเบียร์ มันบอกว่าร้านน่ะนั่งกินเบียร์ได้ถึง3 ทุ่ม ถ้ากินไม่หมดก็เททิ้ง นี่ก็ เราก็เลยมานั่งกินตูดไก่ ใช่ มาส้มต แล้วก็ส้มต ำอันนี้เป็นซิมโบลิกของเป็นสัญลักษณ์ของซอยตานีเลยที่จะต้องจอด แล้วจะมีคู่กันก็คือร้านปลาเผาย่าง แล้วก็ร้านผลไม้เมื่อกี้จะเป็นของใครที่มาข้าวสารต้องมาร้านนี้ หนาวอ่ะมึงกินอะไรอ่ะ ไอ้มึงไม่กินเหรอ อร่อยนะ ใครมานี่ต้องกินหน้าลึกๆอ่ะ กินเหล้าเสร็จ ถ้าพวกเรากินเหล้าเสร็จกินเบียร์เสร็จก็ต้องกิน ใช่ ต้องมาไวๆเพราะว่าร้านนี้ขายดีมาก เอาเหรอ ส้มตำอร่อย เขายังตำอยู่ ไม่ใช่ว่าใครซื้อกินไง แบบว่ามากินเห ไม่ ล้า บาย อะไร เนี่ย เงี้ย กลับไปแล้วเห็นไหม ไปแล้ว ไปแล้ว คุณโมคะอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกกับคุณใช่ไหมคะที่มาข้าวสารหลังจากที่เขาล็อกดาวน์แล้วเปิดประเทศอะค่ะ อันนี้จริงๆสารภาพว่าครั้งแรก ครั้งแรกเลยค่ะคุณเขารู้สึกเป็นไงบ้างคะ เขารู้สึกเหรอแบบว่ากินเหล้ากว่าจะแต่งหน้าออกมาก็2 ทุ่มแล้ว แล้ว มา คุณ ถึงได้กินนั่งกินอยู่ครึ่งชั่วโมง อันนี้ยังเป็นคุณนะคะคราวก่อนนะคะเขามีการตรวจ ATK ก่อนเข้าสารด้วย มา2 ทุ่มกว่าจะรู้ผล ATK 2 ทุ่มครึ่ง3 ทุ่มปิด ที่ควาย ก็เหนื่อยหน่อยกับประเทศทุก เย่ส้มตำของเรานะคะ ได้แล้ว เดี๋ยวจะลองให้มุกชิม มุกกินเผ็ดปะโอเค ชิม มุกชิม เร็ว มากินม ยังไม่ทันเข้าปากเลยมันถึงแล้ว คือตอนแหลอยู่ ดูตอแหลมาก อร่อย อร่อยใช่ไหม ใช่อร่อย โอเค คนมาแบบข้าวสารแบบต้องแวะมากินที่นี่นะ อ